วัสดีค่ะวันนี้เราก็มาทำวอล์กเก็บบ้าน1 วันนะคะขั้นตอนแรกเราก็ไปอาบน้ำกันเลยอันนี้เราก็อาบน้ำกันเสร็จแล้วนะคะแล้วก็มาเก็บบ้านจุดที่1เลยนะคะมาเริ่มกันเลยนะคะ